สวัสดีครับวิชาการสร้าง Virtual Reality หรือ VR บทการจัดการ VR Content ประเภท 3D Animation 3D Animation ในงาน VR โดยปกติแล้วการใช้ 3D Animation ในงาน VR จะพยายามที่จะให้มีการโหลด 3D Animation ให้น้อยที่สุดเพราะเนื่องจากว่าการทำงานของ VR ในฝั่งของ Processor มีค่ามากอยู่แล้วจึงจำเป็นจะต้องลดการทำงานในส่วนของการเคลื่อนไหวหรือ Animation ให้น้อยลงเพื่อทำให้โหลดที่จะเป็นภาระกับ Processor และ Memory ดังนั้นการเคลื่อนที่ใน VR จึงต้องมีการจำกัดในเรื่องของการเคลื่อนไหวโดยปกติแล้วเราจะพยายามที่จะให้มีการเคลื่อนไหวใน VR เฉพาะจุดที่สนใจในจุดที่ยังไม่สนใจเราจะทำให้มันอยู่นิ่งก่อนการเคลื่อนไหวของ 3D Animation ในการใส่การเคลื่อนไหวของ 3D ใน VR นั้นจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวที่เป็นเหมือนกันกับการพัฒนา 3D Animation ทั่วไปคือการใส่การเคลื่อนไหวอย่างเช่นโปรแกรม Cross Platform Unity เราจะทำการใส่การเคลื่อนไหวของ 3D Animation ด้วยวิธีการที่เรียบง่ายโดยการที่เราใช้การเคลื่อนไหวที่อยู่ใน 3D อยู่แล้วมาใช้งานโดยการปล่อยออกมาตามที่เราต้องการแต่เวลาโหลดเราจะโหลดเข้าไปทั้งหมดทีเดียวในการเคลื่อนที่ของสิ่งแวดล้อมในสิ่งแวดล้อมของ VR นั้นเป็นสิ่งแวดล้อมที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น staticแต่ถ้าหากว่าการเคลื่อนไหวของใน VR เป็นสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นการพลิ้วของน้ำการพัดของลมการขยับของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็นสิ่งแวดล้อมเล็กๆน้อยๆโดยปกติแล้วเราจะทำการลดการทำงานของ CPU หรือ Memory ลงโดยการที่เราใส่เอฟเฟกต์แทนอย่างเช่นมีลักษณะของเอฟเฟกต์ที่เป็นจุดเคลื่อนที่เราจะไม่พยายามที่จะเอาตัว 3D ใหญ่ๆหรือว่าตัวที่มีโพลีกอนเยอะๆเคลื่อนที่เนื่องจากว่าการทำให้สิ่งแวดล้อมเคลื่อนที่นั้นจะส่งผลถึงเรื่องของการขยับของศีรษะไม่ว่าจะขยับซ้ายขวาหรือเป็นรูปแบบของการหันก็ตามดังนั้นการทำให้สิ่งแวดล้อมขยับได้อย่างเช่นลมฝนจะใช้ปลั๊กอินที่เป็นลักษณะของลมฝนเข้ามาใช้แทนการเคลื่อนที่ของตัว 3D Animation การเคลื่อนที่ของกล้องโดยปกติแล้วถ้าหากว่าเป็น AR เราจะใช้ AR Camera แทนกล้องที่เป็น Main Camera แต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของการพัฒนาVR Content เราจะใช้กล้องที่เป็น Main Camera ที่อยู่ในตัวโปรแกรมอยู่แล้วอย่างเช่นในตามภาพนี้นะครับคือเราใช้ Main Camera ที่จะเป็นตัวส่งภาพนะครับในให้ตัวผู้ใช้งานเห็นนะครับเพราะนั้นแล้วมุมมองต่างๆที่เห็นก็คือเป็นมุมมองของ Main Camera เลยเราจะสังเกตได้จากทางด้านขวามือนะครับก็คือถ้าหากว่าเราจะทำการให้ตัวผู้ใช้นะครับมีความรู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เราจะให้ Main Camera เคลื่อนที่ไปตามรางอย่างเช่นทางด้านขวามือนะครับก็คือเราจะให้กล้องนะครับเคลื่อนที่ไปตามรางของ roller coaster ตัวนี้นะครับมันจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเคลื่อนที่ไปตามรางนะครับแล้วก็จะถ้าเกิดจะหากว่าจะเพิ่มความเหมือนจริงนะครับสมจริงมากขึ้นเขาก็จะต้องใส่เรื่องของการสั่นนิดๆลงไปด้วยการสั่นนิดๆคือลักษณะของการสั่นแบบกระตุกนะครับก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราเล่นเครื่องเล่นมันจะไม่สมูทไปทีเดียวนะครับมันจะมีการสั่นด้วยบางส่วนเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเป็นส่วนที่ไม่มีการสั่นนะครับส่วนใหญ่มักจะเป็นส่วนที่เป็นทางตรงนะครับหรือว่าทางที่ไม่ได้คดเคี้ยวอะไรมากมายในการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆครับเอฟเฟกต์ต่างๆที่ใส่เข้าไปใน VR เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่มีขนาดไม่ใหญ่นักนะครับมีขนาดไม่ใหญ่อย่างเช่นเอฟเฟกต์ที่เป็นควันเอฟเฟกต์ที่เป็นประกายไฟเอฟเฟกต์ที่เป็นเปลวไฟนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นฝนเอฟเฟกต์ที่เป็นลมนะครับการพัดพาของแบบละอองน้ำอะไรพวกนี้นะครับพวกเอฟเฟกต์ขนาดนี้
จะไม่มีขนาดที่ใหญ่มากนักนะครับก็จะสามารถที่จะ insert เข้าไปเหมือนกับตัวการทำ 3D animation ทั่วไปนะครับก็คือลากเข้าไปได้เลยแล้วก็ทำการ setting ค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดไม่เรื่องของความเร็วไม่ว่าเรื่องของสีนะครับตรงนี้เราจะ setting ได้ทั้งหมดนะครับโดยปกติแล้วก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ที่มีจัดจำหน่ายอยู่ทั่วไปสามารถโหลดซื้อมาได้ใช้งานได้ทันทีนะครับหรือว่าถ้าหากว่าจะทำเอฟเฟกต์เองนะครับก็ตรงนี้ก็ถ้ามีเวลาก็สามารถทำเองได้นะครับถ้าหากว่าซื้อมาใช้นะครับก็สามารถที่จะซื้อมาใช้ได้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้อยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะไม่เหมือนไม่คล้ายกับของคนอื่นนะครับถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปรับตัวฟังก์ชันเอฟเฟกต์ต่างๆของที่เราซื้อมานะครับเราสามารถที่จะปรับแล้วก็เมื่อมันแสดงผลออกมาก็จะแสดงผลออกมาในรูปแบบที่เราต้องการนะครับในส่วนของนี้นะครับเป็น VR Pointer 3D นะครับเป็นจุดที่ใช้ในการชี้นะครับเพื่อมีปฏิสัมพันธ์กับตัว Object นะครับในตัว VR นะครับในที่นี้นะครับในภาพจะเห็นได้ว่าตัว pointer เนี่ยชี้ไปที่วัตถุหนึ่งนะครับวัตถุเนี้ยนะครับมันขึ้นอยู่กับเราได้ตั้งตัว condition ไว้นะครับเงื่อนไขที่เราชี้เข้าไปโดยปกติแล้วนะครับเราจะใช้เงื่อนไขพวกนี้นะครับในกรณีของการ pop up นะครับข้อมูลต่างๆหรือว่าการเลือกนะครับหรือว่าการยิงหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่โดยปกติแล้วจะใช้ในเรื่องของการ pop up แล้วก็ในเรื่องของการเลือกนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราใช้ฟังก์ชันนี้นะครับเป็นเรื่องของการนับเวลานะครับเวลาเมื่อ pointer ไปชี้ที่ตำแหน่งใดๆนะครับบนวัตถุที่สามารถที่จะเลือกได้นะครับตัว pointer ก็จะแสดงผลขึ้นมานะครับแล้วก็จะนับเวลานะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ1วินาที2วินาทีหรือ3วินาทีนะครับบนวัตถุตัวนี้นะครับมันก็จะทำการ pop up นะครับหรือว่าทำการมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับถ้าหากเวลาที่วาง pointer บนวัตถุนี้มากพอนะครับ VR 3D นะครับในวิดีโอคอนเทนต์นะครับเราสามารถใส่พวก 3D ต่างๆนะครับลงไปในคอนเทนต์นะครับที่เป็นตัววิดีโอคอนเทนต์นะครับเป็นพิกเจอร์นะครับ360องศาอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่เข้าไปนะครับเพื่อที่จะเป็นจุดโหลดข้อมูลนะครับหรือว่าเราจะใส่เข้าไปเพื่อที่จะลดการปั้น 3D นะครับเพราะบางครั้งนะครับอย่างเช่นภาพทางด้านขวามือล่างนะครับลักษณะของปลานะครับเยอะๆซึ่งแบบเราต้องปั้นเยอะมากมายมหาศาลนะครับในการเคลื่อนที่เราก็จะเห็นว่าถ้าหากเราใช้ตัวเป็นวิดีโอนะครับ360เข้าไปนะครับแล้วเราก็แทรกนะครับส่วนของตัวนักประดาน้ำหรือฉลามอะไรเข้าไปเป็นวัตถุใหญ่ๆนะครับเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ลดการปั้น 3D ได้นะครับแล้วก็บางครั้งก็มีการลดขนาดของมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเทคนิคการใช้วิดีโอนะครับหรือว่าพิกเจอร์ที่เป็นพื้นหลังนะครับแล้วก็สอดแทรกในส่วนของ VR 3D เข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เห็นกันได้บ่อยๆนะครับทางภาพด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นตัวที่เราใช้เพื่อการโหลดข้อมูลนะครับในที่นี้นะครับก็จะใส่เป็นตัวภาพลงไปนะครับเป็นภาพ360แล้วก็ใส่พวก 3D animation 3D ต่างๆลงไปเพื่อที่เวลามองเข้าไปปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะโหลดข้อมูลหรือว่าให้มันป๊อปอัพขึ้นมานะครับเพื่อที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับอย่างนี้ก็จะเป็นการใส่ 3D ลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ลดการปั้น
3D ด้วยนะครับแล้วก็ลดขนาดของตัวVR ลงด้วยนะครับอันนี้นะครับในส่วนของจุดขวามือนะครับภาพขวามือบนนะครับตรงนี้ก็จะให้เห็นชัดๆนะครับเรื่องของ panel ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะนำเอา panel ที่เป็น 3D นะครับเลือกลงไปนะครับเอาไว้สำหรับให้ผู้ใช้งานเลือกนะครับซึ่งตัวด้านหลังซึ่งเป็นภาพท้องฟ้าอันนี้เป็นภาพ360นะครับซึ่งภาพ360ตัวนี้ก็จะทำให้เราลดการปั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราปั้นไม่ได้ในเรื่องของเมฆนะครับพวกนี้อันนี้ก็จะลดการปั้นลงไป Pop up panel นะครับในส่วนของ Pop up panel นั้นก็จะเห็นว่ามีความสำคัญนะครับอย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้นะครับลักษณะของ Pop up panel ก็คือลักษณะของการวาง pointer ลงไปบน3D นะครับเพื่อที่จะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยปฏิสัมพันธ์นี้จะใช้ในกรณีที่ว่า pointer นั้นวางลงบน 3D เป็นเวลานะครับโดยปกติแล้วก็จะประมาณ2-3นะครับ2-3-4 วินาทีนะครับเราจะไม่ได้วางนานเกินไปนะครับเพราะว่าทำให้ผู้ใช้งานอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายได้นะครับการวางลงไปใน panel นั้นพอวางตัว pointer ลงไปบน 3D หลังจากนั้นนะครับมันจะนับให้เราเห็นว่าผ่านไปกี่วิ1วิ2วิ3วิ4วิปั๊บนะครับก็จะ pop up ขึ้นมานะครับเป็นข้อมูลที่ pop up ขึ้นมานะครับหรือว่านะครับในลักษณะของด้านขวามือนะครับก็จะเป็น panel ขึ้นมาให้ทำการเลือกนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้มือนะครับลงไปในเลือกลงไปเหมือนกับตัวภาพทางด้านขวามือล่างนะครับเราจะใช้ตัว pointer ชี้ลงไปนะครับซึ่งพอ pointer ชี้ปั๊บนะครับมันก็จะ pop up ขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะมีการactivate ขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้เลือกนะครับยังไม่ได้เลือกซึ่งมันก็จะเลือกหลังจากที่เราวาง pointer นั้นเป็นเวลาตามที่เรากำหนดอย่างเช่น3วินาทีพอวาง pointer ปั๊บเนี่ยปุ๊บมันจะ active ขึ้นมาเลยปุ๊บแต่ว่ามันก็จะรอจนกว่า3วินาทีผ่านไปถ้ายังเลือกยังเลือกหรือว่า pointer ยังวางที่ตัวมันอยู่มันก็จะถูกเลือกให้ตัวนั้นนะครับการให้แสงเงากับสิ่งแวดล้อมเพื่อทำให้เกิดการสะท้อนของพื้นผิวและเพิ่มความสมจริงนะครับเรื่องของการใช้แสงเงานะครับก็คือมีลักษณะของการกำหนดของ texture ต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าเรื่องของแสงนะครับเรื่องของเงาเรื่องของ texture สิ่งเหล่านี้เป็นความสำคัญในเรื่องของความสมจริงนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับในการใช้งาน VR เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของภาพหรือว่าโทนของสีนะครับซึ่งภาพหรือโทนของสีเนี่ยจะพยายามที่จะให้มันสมจริงมากที่สุดเพราะเนื่องจากว่าเหมือนกับว่าเราไปอยู่อีกที่หนึ่งจริงๆนะครับถ้าหากว่าภาพหรือโทนของสีเนี่ยมันออกมาไม่สมจริงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่อินนะครับมันไม่อินซึ่งอย่างภาพตัวอย่างนะครับการให้แสงเงาทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือแสงมาทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็คือมาทางด้านขวามือนะครับแล้วก็เกิดเงานะครับก็คือส่วนที่บังของโขดหินก็จะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นมืดไปนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าส่วนที่อยู่ใกล้นะครับก็จะมืดมากส่วนที่อยู่ไกลก็จะมืดน้อยนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นตัวอย่างในเรื่องของการใช้ VR นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของแสงเงานะครับของตัววานนะครับซึ่งตัววานตรงนี้ก็จะเห็นว่าแสงจากมาจากทางด้านบนนะครับแล้วก็จะเกิดเงาด้านล่างนะครับซึ่งภาพจริงกับภาพใน VR นั้นก็จะต้องสอดคล้องกันนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าภายใต้ท้องของวานนั้นนะครับก็จะมีเงานะครับเพราะเนื่องจากว่าแสง
มันมาจากทางด้านบนนั่นเอง